ไม้ไผ่ก็ประมาณนี้ต้องรอให้มันมืดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งถ้ามืดน่าจะสวยแต่ก็ไม่มีใครเดินเข้าไปถึงข้างในตรงนั้นนะเพราะว่ามันน้ำมันกระเซ็นดูดิกระเซ็นระยะไกลมากดูดิโหนี่สวยจังไม่ต้องหรอกแล้วอากาศมันเย็นด้วยไงโดนน้ำเข้าไปก็คือสุดยอดนี่ก็มีประมาณนี้มาถึงแล้วงับ น้ำพุไม้ไผ่ก็ประมาณนี้ต้องรอให้มันมืดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งถ้ามืดน่าจะสวยแต่ก็ไม่มีใครเดินเข้าไปถึงข้างในตรงนั้นนะเพราะว่ามันน้ำมันกระเซ็นดูดิกระเซ็นระยะไกลมากดูดิโหนี่สวยจังไม่ต้องหรอกแล้วอากาศมันเย็นด้วยไงโดนน้ำเข้าไปก็คือสุดยอดนี่ก็มีประมาณนี้มาถึงแล้วงับ